ธรรมะในพุทธศาสนาคือศาสตร์แห่งการทดลองไม่ใช่ศาสนาแห่งการเชื่อโดยไม่คิดไม่ใช่คำสอนที่ให้ยอมรับเพราะมีผู้ศักดิ์สิทธิ์บอกแต่เป็นคำสอนที่เปิดโอกาสให้พิสูจน์ได้ด้วยการลงมือทำและรู้ได้ด้วยตนเอง 1. พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เชื่อแบบงมงายพระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนในกาลามสูตรว่าอย่าเพิ่งเชื่อเพราะได้ยินต่อๆกันมาอย่าเพิ่งเชื่อเพราะเป็นตำราอย่าเพิ่งเชื่อเพราะครูบาอาจารย์พูดแต่ให้ดูว่าเมื่อเรานำคำสอนไปทดลองปฏิบัติแล้วมันทำให้กิเลสลดลงหรือไม่ใจสงบขึ้นหรือไม่ทุกข์น้อยลงจริงหรือไม่ถ้าเห็นผลด้วยตนเองนั่นแหละจึงควรยอมรับนี่คือหัวใจของวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันแต่มันคือหัวใจของพุทธศาสนากว่า 2,500 ปีมาแล้ว 2. พุทธศาสนาคือห้องทดลองชีวิตของเรานี่แหละคือห้องทดลองใจที่โกรธทดลองมีสติใจที่ฟุ้งซ่านทดลองหายใจรู้ตัวใจที่ทุกข์ทดลองปล่อยวางพระพุทธเจ้าไม่ได้บอกว่าเชื่อเราแล้วจะพ้นทุกข์แต่ตรัสว่าเธอจงมาดูเถิดเอหิปัสสิโกมาลองเองแล้วดูผลด้วยใจของเธอเอง 3. การทดลองแบบพุทธคือทำซ้ำรู้ชัดการทดลองทางวิทยาศาสตร์ต้องทำซ้ำให้เห็นผลชัดการปฏิบัติธรรมก็เช่นกันมีสติวันเดียวอาจยังไม่เห็นผลแต่มีสติทุกวันใจจะเริ่มเปลี่ยนทำต่อเนื่องความจริงจะค่อยๆปรากฏเมื่อเราสังเกตซ้ำๆจะเห็นว่าความโกรธเกิดแล้วดับความสุขเกิดแล้วดับความทุกข์ไม่เที่ยงนี่ไม่ใช่ความเชื่อแต่คือความรู้จากประสบการณ์ตรง 4. รู้ด้วยตนเองคือปัญญาที่แท้จริงพระพุทธศาสนาไม่ได้เน้นความจำแต่เน้นความรู้แจ้งต่างกันตรงไหนความจำคือรู้จากคนอื่นปัญญาคือรู้จากใจตนเองเมื่อเราเห็นจริงว่าความยึดถือคือเหตุแห่งทุกข์ใจจะคลายเองไม่ต้องมีใครบังคับนี่คือผลของการทดลองที่สำเร็จ 5. เป้าหมายของการทดลองคือพ้นทุกข์การทดลองทางโลกมุ่งหาความรู้แต่การทดลองทางธรรมมุ่งความพ้นทุกข์พระพุทธเจ้าทรงทดลองกับพระองค์เองจนค้นพบอริยสัจสี่แล้วนำมาบอกเราแต่พระองค์ไม่ได้บอกว่าเชื่อเราเถิดพระองค์บอกว่าทางนี้เราเดินมาแล้วถ้าอยากพ้นทุกข์เธอจงเดินตามมาดังนั้นผมจึงขอเชิญชวนทุกท่านให้เริ่มทดลองตั้งแต่วันนี้ถ้าท่านทั้งหลายอยากรู้ว่าธรรมะจริงหรือไม่ต้องเชื่อคำพูดนี้แต่ขอเพียงทดลองอย่างซื่อสัตย์กับตนเองเริ่มง่ายๆวันนี้รู้ลมหายใจ5 นาทีรู้ทันอารมณ์ที่เกิดไม่ผลักไม่ดึงแค่รู้แล้วดูผลด้วยใจของท่านเองแต่ต้องทำซ้ำๆทำบ่อยๆทำจนติดเป็นนิสัยแล้วผลจึงจะค่อยๆปรากฏสรุปว่าพุทธศาสนาไม่ใช่ศาสนาแห่งความเชื่อแต่คือศาสตร์แห่งการทดลองเพื่อความหลุดพ้นใครทำคนนั้นรู้ใครไม่ทำก็ยังไม่รู้ขอให้ทุกท่านกล้าทดลองอดทนทำซ้ำและซื่อสัตย์ต่อความจริง